มาเด้อพี่น้องมากินข้าวหิวลาบน้ำตกหมูอันนี้เป็นดอกดาวเรื่องดอกดาวเรื่องนี่มีประโยชน์ก็คือฟอกเลือดบำรุงสายตากินดิบได้เฮ็ดเป็นชาก็ได้อันนี้ก็คือ water grape หรือผักกาดน้ำแถวบ้านนอกเขาก็มีอันนี้ก็ส่วนมากก็ชะลอความแก่แล้วก็บำรุงสายตาได้คือกันประโยชน์เพิ่นหลายนะผักที่เอามากินเก็บมาจากข้างบ้านเนี่ยข้างบ้านที่เจ้าของปลูกเองแล้วก็อันนี้ก็คือผักบุ้งกับบำรุงสายตาก็เก็บมาจากข้างบ้านนี่อันนี้โหระพาบ่เว้าหลายสิยัดแล้วแม่หิวข้าวว่าแต่เลิกงานมานี่หิวข้าวเมื่อยหลายมาเนี่ยหิวข้าวเปิดผ้าอบนี่เป็นแหนมกะเพราแหนมเฮ็ดกินตั้งแต่มื้อกลางเว้นมื้อสายๆบ่เบิดมื้อนี้กินข้าวอยู่บ้านครับนะสาระแหน่แน่ตู้เย็นหอม
นี่ล่ะปลาซิ่วแสบด้วยคอบักเผ็ดจังเนี่ยหอมโอ้หมอทะเลน้องพี่ต้องถูกกระดูกกระกล่องนั่นสิพานบอลไปด้วย
ติบได้แหละอร่อยเลยพวกแบบพักกันนะไม่อยากแต่กินน้ำเดือดอยากกินน้ำบ่ออร่อยครับเก็บสดๆปลูกเองมันจะหอมกว่าเสือนี่ตลาด